อีซูซูไทรุ่งทิปเปอร์นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2001 เครื่อง3,000ลูกค้าอยู่ไต้หวันนะครับต้องการหารถมือสองเอาไปใช้งานอีกคันหนึ่งเห็นรถจากในเพจนะครับบอกว่าคุณเดียวมีบริการจัดส่งไหมทางร้านเรามีบริการนะครับบริการตรวจโอนกรรมสิทธิ์ให้ก่อนหลังจากนั้นผมเอารถมาตรวจพอตรวจโอนเสร็จเดี๋ยวผมจะขึ้นเทรลเลอร์นะครับปลายทางคันนี้จัดส่งที่จังหวัดเชียงรายเดินทางออกจากกรุงเทพก็ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันเคสนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับโอนเต็ม 100% เดี๋ยวเรารอจัดส่งขึ้นเทรลเลอร์นะครับขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรถคันใหม่ด้วยนะครับ